ครับผมอาร์ตออนไทม์คราฟนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำกระเป๋าหนังนะครับกระเป๋าใส่บัตรใบนี้นะครับเนี่ยนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นสีเรียบๆแบบนี้นะครับหนังตัวนี้นะครับผมใช้เป็นหนังนิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็เราจะมีแพทเทิร์นนะครับที่มีรอยเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เพื่อนๆสามารถตอกรูนะครับแล้วก็เย็บตามนี้ได้เลยนะครับก็ตามได้ง่ายนะครับก็